สวัสดีครับแต่ละสัตยางยนต์นะครับมาแล้วครับมาแล้วยางรุ่นใหม่ของโยโกฮาม่า Advanced DB V553 ครับซึ่งมาแทนรุ่น V552 เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันครับว่ายาง V53 แตกต่างจาก V52 ยังไงนะครับ